คนขับพูดเขาจะปิดหน้าต่างทั้งหมดก่อนขึ้นสะพานแฮร์รี่ตื่นเต้นเหมือนพวกเราทุกคนจริงไหมเพื่อนยากแฮร์รี่รู้สึกดีขึ้นในไม่ช้าพวกเขาก็เห็นกลุ่มเด็กชายซึ่งถือลูกหินเอาไว้พร้อมหรือยังแฮร์รี่คนขับถามจามแรงๆตอนฉันบอกนะลงมือเลยเขาพูดฮัชเชยเก่งมากแฮร์รี่คนขับหัวเราะ